สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันจันทร์นะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกมาชวนกินกาแฟหัวยังเปียกอยู่เลยเมื่อกี้เอาผ้าออกไปตากไม่ใช่เอาไปตากตั้งแต่เช้าค่ะเสร็จแล้วฝนตกจ้าฝนตกลงมาแดดเปรี้ยงเลยนะแดดเหมือนแบบหลอกเราอะไรเงี้ยแต่ฝนตกวิ่งออกไปเก็บเกือบไม่ทันดีนะน้องข้างบ้านมาช่วยเก็บวันนี้นะจ๊ะเราก็จะมาชวนกินกาแฟเหมือนเดิมนะจ๊ะสวอนเน่ของเรานั่นเองด้วยขนมปังไซส์ใหญ่ของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะชงเลยชงเลยเมื่อคืนน่ะนอนดึกเนี่ยแหละเนาะรีดผ้าค่ะไม่ได้รีดมาแบบไม่ได้รีดมานานอะรีดคือรีดแต่ชุดทำงานแล้วก็ชุดลูกชุดที่เขาต้องไปทำงานแล้วก็ไปโรงเรียนนะคะของเราก็ไม่ได้รีดตั้งแต่สมัยที่ไปดูพี่สาวที่ป่วยที่กรุงเทพแล้วทีนี้มันก็ค้างใช่ไหมคะเรากลับมาบ้านครั้งหนึ่งอ่ะกลับมาบ้านอาทิตย์หนึ่งเราก็เอามาซักแล้วเราก็พับใส่ตะกร้าไว้มันก็เลยค้างคาจนบัดนี้เสร็จแล้วทีนี้มันก็รกอ่ะเนาะมันก็รกก็เลยอยากแบบว่าจะรีดเข้าตู้ให้มันเสร็จหมดไปซะสวอนเน่นี่อร่อยนะนั่งรอส้มตำอยากกินส้มตำแต่ว่าก็ยังไม่มาต้องใส่ไม่มาแล้วแหละกินขนมปังดีกว่ากินขนมปังกับสวอนเน่เนาะอร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมค่ะเขาบอกว่าเมื่อคืนอ่ะฝนไม่ตกนะแต่อากาศเย็นมากอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกมาหลายคืนเราก็เลยไม่ต้องเปิดแอร์เมื่อคืนน่ะสบายไปประหยัดไฟไม่อร่อยอ่ะไม่มีสังขยาเอาซอสมะเขือเทศดีกว่านะนี่เลยค่ะทุกคนใส่ไปเลยเนี่ยยั่วอร่อยผัดเพเฮล่าไม่มีชวนกินกาแฟเฉยๆเพื่อนๆลองไปลองดูนะคะอร่อยดีแค่นี้นะ